สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเปิดโลกการศึกษาเช่นเคยนะคะทุกวันจันทร์4 ทุ่มถึง5 ทุ่มค่ะวันนี้นะคะเช่นเคยเราก็มาเปิดโลกการศึกษากันวันนี้อยู่ในเมืองไทยแต่ว่าไปไกลเพราะว่าคนจากที่อื่นมานะคะช่วงนี้เนี่ยเรามักจะได้ยินเรื่องของโลกมุสลิมแล้วก็อาหรับอัพไรซิ่งทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของทางการเมืองแต่เปิดโลกการศึกษาเราจะมาคุยกันในประเด็นที่ว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะเราในฐานะที่เขาเรียกว่าเราเก่งทางด้านการเกษตรแล้วก็พืชอาหารหรือสินค้าที่เป็นอาหารทั้งหมดเนี่ยนะคะกว่า10อย่างซึ่งเป็นสินค้าหลักของโลกมาจากเมืองไทยด้วยเหตุนี้แหละค่ะผู้นำมุสลิมรุ่นใหม่จึงส่งเด็กของเขามาฝึกงานด้านการศึกษากับเราอันนี้นะคะต้องถือว่าเป็นความภูมิใจแต่ว่าทางฝั่งไทยเราเองจะรู้หรือไม่นะคะวันนี้เปิดโลกการศึกษาจึงมาคุยกันถึงเรื่องโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะค่ะก็วันนี้อนนท์นะคะเราก็มีแขกในรายการของเรานะคะเป็นเรียกอะไรนะซูเปอร์วิเซอร์นะที่คุมนักศึกษา50 คนนะคะซึ่งเป็นผู้ที่จบทางด้านการเกษตรจากทางตอนเหนือของรัฐบอร์โนในประเทศไนจีเรียถ้าหลายคนได้ดูแผนที่ก็จะเห็นนะคะถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ของเราขึ้นแผนที่ของแอฟริกาได้ก็จะได้เห็นว่าทั้งตอนเหนือของรัฐบาลไนจีเรียเนี่ยก็จะเป็นรัฐบอร์โนติดอยู่กับเลคชาร์ตถ้าใครเรียนภูมิศาสตร์เราต้องเรียนอยู่แล้วนะคะก็จะได้เห็นว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็จะข้างล่างของซาฮารานะคะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างจะเป็นแหล่งที่ผลิตอาหารส่งลงมาข้างล่างมาเลี้ยงด้วยเหตุนี้ค่ะผู้นำซึ่งเขาที่แล้วเขามาเมืองไทยก็ได้เห็นว่าประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ก็เลยมีการเดินทางมาอีกสักรอบหนึ่งใช่ไหมครับส่งผู้นำมาส่งเด็กมาไม่ได้มาเองนะคะเขามาเองแล้วเขาก็จะบอกว่าส่งเด็กมาเรียนมาฝึกงานที่มหาวิทยาลัยเกษตรแล้วเราก็จัดหลักสูตรฝึกอบรมให้ด้านการเกษตรนะคะถึงเป็นโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แต่ในเบื้องแรกเนี่ยก็เอานักศึกษาของเขาซึ่งจบแล้วเรียนจบแล้วเนี่ยนะคะมาฝึกงานด้านการเกษตรในบ้านเราแต่สิ่งหนึ่งที่มีความแตกต่างกันมากเลยก็คือเรื่องของศาสนาเขามีความคิดเห็นอย่างไรทางด้านศาสนากับเรื่องมุมมองการศึกษาของไทยบ้างครับอาจารย์คือถ้าจะถามบอกว่าเรื่องศาสนาในศาสนาก็ไม่น่าจะแตกต่างว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีเพียงแต่ว่าในทางวิธีคิดของเขาต้องถามวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือชื่อบาบาซานานะคะก็เป็นซูเปอร์วิเซอร์หนึ่งในมา2 ท่านนะคะหนึ่งในนั้นก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่เพราะนั้นมุสลิมรุ่นใหม่เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการให้การศึกษากับเยาวชนเป็นยูธก็คือเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะอันเนี้ยต้องให้เยาวชนคุยกันที่ว่าลองถามว่าเขาคิดยังไงกับกันช่วงเวลาตอนนี้เขามาอยู่ที่นี่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่านักศึกษาเนี่ยอยู่ก็เกือบ2 เดือนแล้วเราฝึกงานทั้งหมด3 เดือนค่ะ High expect the education in your country Yes come again the high expect your education in your country what do you think the standard of education in my country is very good and it still continues to grow better because the government and government policy regarding education are being improved over and over again because we have come to realize that education seems to play a very important, very significant ต้อง role. แปลด้วยนะคะอย่าพูดอย่างขออนุญาตแปลก่อน I have to translate on between ก็คือการศึกษาของเขาเนี่ยก็ได้มาตรฐานสากลเพราะว่าเคยเป็นเหมือนขึ้นอังกฤษเพราะฉะนั้นเนี่ยในระบบการศึกษาค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ดีทีเดียวนะคะก็มีการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนกระทั่งถึงระดับปริญญาเอกแล้วก็มีมหาวิทยาลัยหลายแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ๆนั้นเขาก็ถึงบอกว่าการศึกษาของเขาเนี่ยมีการศึกษาต่อเนื่องค่ะที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะครับมองว่าการศึกษาไทยในอย่างเช่นภาคใต้ของเราตอนนี้มีปัญหาส่วนหนึ่งบางคนบอกว่าเอาตัวศาสนาไปจับแต่ว่าในประเทศของเขาเองเนี่ยไม่มีศาสนาพุทธอยากจะให้อาจารย์เรียนถามว่าเกี่ยวกับเรื่องความผสมผสานในเรื่องวัฒนธรรมหรือว่าภาษารวมทั้งศาสนาของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
เห็นไหมคะต้องให้เด็กไทยถามเป็นภาษาอังกฤษสิคะนะคะเพราะว่าจะเป็นอาเซียนแล้ว how the education and religion mix and match can be the future that develop student in your country. Yes, like I've been saying earlier, the system that is the government recognizes the significance of education and development, and it's a well-known fact. Like it's everywhere. It's evident. We have seen what South Korea has done, linking education to sustainable development, and it's a trend that it's everywhere now. That is the reason why, from the places I have come, from my state, the government, to secure the future of the society and the youth, it has decided to now send people all the way from Africa to Thailand to be educated as in specific fields like agriculture, and not only agriculture. They are here to also get educated on the Thailand people way of living, because we have understood very much that the scope of education goes beyond what you learn in the class. It goes beyond what you see in your own society. You have to go out, see how other people are carrying out their day-to-day activities, and it has been observed that what the Thailand people do as regards their own society, and specifically now as regards farming, agriculture, we have regard of people have understood, the world knows that it's a best practice. ค่ะ I have to Yes. translate on between Yeah. เขาก็พูดถึงเรื่องว่าในแง่ของศาสนาเนี่ยเขาก็ผู้นำรุ่นใหม่ก็เน้นเรื่องของเยาวชน แล้วก็ด้วยเหตุนี้ค่ะเขาก็รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีความก้าวหน้าในเรื่องของการเกษตรทางด้านการเรียนแล้วก็ทางด้านของการภาคปฏิบัตินะคะจึงได้ส่งนักศึกษามาฝึกงานที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็ณขณะนี้ค่ะก็ขอเติมนิดนึงนะคะมาฝึกทั้งหมด50คนนะคะเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายแล้วก็ที่สำคัญก็คือมาทั้งมุสลิมแล้วก็มีคริสเตียนมาบ้างด้วยนะทั้งผู้หญิงและผู้ชายแล้วมาในระดับการศึกษาเช่นมีสัตวแพทย์มาด้วยนะคะก็คือมาเรียนรู้ในแง่ของการเกษตรต่างๆนะคะซึ่งเราก็ได้จัดให้นะคะเป็น5ฐานด้วยกันได้แก่เรื่องของการฝึกข้าวในนาที่สูงกันนาที่รุ่มแล้วก็ฝึกเรื่องของการทำไร่นาส่วนผสมนะคะแล้วก็ฝึกเรื่องปลากุ้งและฝึกเรื่องการปลูกผักค่ะประเทศไทยมันเหลื่อมล้ำนะครับอาจารย์ว่าประเทศไทยเราเป็นเมืองทางด้านการเกษตรแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยประเทศไทยเองไม่ค่อยให้ความสำคัญกับทางด้านการเกษตรมากสักเท่าไหร่ในมุมมองอาจารย์มองว่าคนเด็กไทยเองกับของเด็กแอฟริกาเนี่ยให้ความสนใจต่างกันมากไหมครับอาจารย์ความแตกต่างกันทางด้านการเกษตรเด็กไทยกับทางแอฟริกาเนี่ยในฐานะที่อาจารย์ได้เดินทางไปหลายๆภูมิภาคแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งแอฟริกาเองอาจารย์มองว่าเด็กไทยกับเด็กแอฟริกาเองสนใจทางด้านการเกษตร มากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ก็จริงๆแล้วเนี่ยทางแอฟริกาเองเนี่ยนะคะปรากฏว่าเด็กเนี่ยครับพูดถึงเรื่องมันก็หายไปทำเรื่องการเกษตรหายไปคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลายๆประเทศที่มีน้ำมันมีแก๊สมีแร่ธาตุค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เช่นมีทองคำมีแร่ต่างๆเด็กก็ไม่ให้ความสำคัญกับพวกนั้นมากก็คือกลายเป็นครูดอีโคโนมิกส์ก็คือเศรษฐกิจที่บนฐานของน้ำมันใช่ไหมคะเพราะนั้นเรื่องปัญหาเรื่องเกษตรก็หายไปยกตัวอย่างของประเทศไนจีเรียเองเนี่ยนะคะเมื่อ50ปีที่แล้วเนี่ยเป็นผู้ที่ผลิตข้าวใหญ่ที่สุดในแอฟริกาเลยส่งออกไปยังที่ต่างๆแล้วก็หายไปเลย50ปีให้หลังหายไปเลยต้องมานั่งฝึกกันใหม่ถึงได้ส่งคนมาฝึกกับเรานี่แหละประเทศไทยถือว่าเป็นฮับทางด้านการเกษตรอันดับต้นๆของโลกก็10 Product Champion เนี่ยเป็นของเราหมดข้าวปลาผักผลไม้สมุนไพรกุ้งไก่ปลานะคะแล้วก็ไม้ดอกเช่นแม้กระทั่งเรื่องของปลาทูน่าเราไม่ได้เป็นคนมีเยอะแต่ว่า
เราก็ซื้อเข้ามาแล้วเราก็มาผลิตใส่กระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือสับปะรดเนี่ยเราไม่ได้ปลูกมากที่สุดแต่เราทำสับปะรดกระป๋องมากที่สุด หรือแม้กระทั่งปาล์มน้ำมันอย่างเงี้ยนะปาล์มน้ำมันเราเป็นอันดับ2ของโลกน้ำตาลเราเป็นอันดับ2ของโลกในผู้ส่งออกรายใหญ่อะไรเงี้ยอย่างข้าวเราไม่ได้ผลิตมากแต่เราส่งออกมากที่สุดมันสำปะหลังเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตมากแต่เราส่งออกมากที่สุดเหล่านี้เนี่ย10 Product Champion ที่เราเรียกนี่ก็คือประเทศไทยเห็นเล็กๆอย่างนี้แหละแต่เราส่งออกสินค้าเกษตรมากที่สุดอย่างนี้เองตัวประเทศไทยเองก็น่าจะให้ความสำคัญไนจีเรียใน in the site in the seeing student in Thailand do you I want to know you think have to the change the start จุดเริ่มต้นที่ควรจะเปลี่ยนแปลงของมุมมองของเด็กไทยคือประเด็นไหนคะอาจารย์ไม่ไปถามเขาได้ไงเขาก็เป็นคนเด็กต่างชาติสิอยากให้เขาไม่ใช่คือเขาเพิ่งมาอยู่ได้ ไม่เท่าไหร่เองใช่ไหมคะอันเนี่ยที่เราจะต้องถามก็คือต้องถามว่าหลังจากที่เขามาอยู่ที่นี่ได้สักเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยเขาได้เห็นอะไรบ้างตรงนี้ต่างหาก He would like to ask you whether 1 month you stay here what you see with the Thai youth okay what we have I think I have seen a lot and to sum it all up I think I have seen dedicativeness and sort of a seriousness in whatever they are doing because I have been shown I have to shortcut to you because if you talk long Thai people cannot understand English well so เขาอธิบายว่า1 เดือนที่มาอยู่ที่เมืองไทยนะคะก็ได้เห็นว่าเด็กไทยเนี่ยได้รับการศึกษาดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะเข้มแข็งในการทำงานนะคะเขาก็ไปดูในไร่นาไปหมุนตามที่ต่างๆไปอีสานไปภาคกลางลงไปทางตะวันตกเช่นไปถึงกาญจนบุรีไปมหาสารคามไปขอนแก่นอ่างทองไปชลบุรีไปดูเรื่องประมงเรื่องอะไรต่างๆได้เห็นว่าเด็กไทยเนี่ยมีความตั้งใจในการทำงานหมายถึงเด็กไทยนี่ไม่ได้หมายถึงเด็กๆแต่หมายถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องการทำงานค่อนข้างมากโอเค continue yeah we I have seen a night market that is run by students ได้เห็นว่ามีตลาดกลางคืนที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นคนที่ยังอายุยังไม่มาก Nigeria no have in Nigeria no have night market we don't have night markets what I'm trying to point out here is it's not the night market it's a night market that is driven by youths who probably during the daytime will go to school and then in the night will come back to that place for a couple of hours, sell 1 or 2 goods or even fry some things and then make a few money and then go back in the morning, still go back to maybe school and then still come out. I have seen during this program that we're here, I have seen advisors who are students. Yes, they interpret between the farmers and the students because of the language barrier, and I have come to realize that they are students, and it takes commitment and seriousness, organization to do that. You get it? Because we have people from Niger, for instance, in my state, we have people from Niger, Chad, Cameroon. All these countries are francophones. They speak French, not English. But we have people, youths within the state, who can mediate on their behalf in businesses, and they can make a lot of funds out of it to help themselves to save. But then these people have resolved to other means of communicating. Yes. Yes, and even though most of these regions, like kind of at some instance, speak the same language, but if there is somebody who can efficiently mediate things like that, I have seen that. I have seen people
who, regardless of their qualifications, have gone back to the farm, laid down every document they have. They are working on the farm. That's self-sufficiency, ฮะ and that's what counts. ก็อธิบายตรงนี้ก่อนนะคะว่าเขาก็บอกเขาเปรียบเทียบ ถ้าหากว่าดูในแง่ของเยาวชนของคนไทยที่เห็นในช่วงหนึ่งก็คือเขาเปรียบเทียบทำไมเขาอธิบายถึงเรื่องตลาดกลางคืนคือกลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนก็จะนอนกัน แต่ว่าได้เห็นว่าในเมืองไทยเนี่ยคนหมายถึงว่าคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนเนี่ยขยันที่จะทำงานนะคะกลางคืนความหมายคือตรงนั้นทีนี้เมื่อเปรียบเทียบว่ากลางวันเนี่ยเขาก็ไปทำงานไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือหรือว่าไปทำงานในภาคกลางวันในขณะเดียวกันกลางคืนก็ยังทำงานต่อนะคะพอตอนเช้าเนี่ยไอ้ตัวเหล่านี้เนี่ยมันเปรียบเทียบเพราะว่าในโครงสร้างของบ้านเขาเนี่ยนะคะตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือเหมือนแม่โขงนะคะแม่โขงเราจะผ่านหลายประเทศที่นู่นเลคชาร์ดก็จะผ่านหลายประเทศเพราะเขาจะเทียบถึงเรื่องนีเจลประเทศบ้านเราเรียกไนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยนะนีเจลแล้วก็แคเมรูนชาร์ดพวกนี้เนี่ยนะคะเบอร์กินาฟาโซพวกที่อยู่รอบเขาอยู่เหมือนที่ลาวพม่าเวียดนามกัมพูชาล้อมเราอยู่เหมือนกันนะเปรียบเทียบกับเยาวชนที่นั่นเนี่ยนะคะออกมาเยาวชนเนี่ยก็กระตือรือร้นเพราะว่าเขาจะต้องเติบโตขึ้นไปเพียงแต่ว่าห่วงเวลาหนึ่งที่เขามาอยู่ที่นี่เขาได้เห็นว่าเยาวชนไทยเนี่ยมีความขยันขันแข็งมากแล้วเวลาอาจารย์ไปที่นู่นอาจารย์เห็นเด็กที่นู่นมีความขยันขันแข็งในมุมมองหรือว่าแง่มุมไหนมากที่สุดครับอาจารย์ถ้าเปรียบเทียบกับมุมมองของเด็กไทยไม่คือโอกาสของเยาวชนที่นั่นเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเด็กไทยต้องใช้คำนี้คำว่าโอกาสในที่นี้หมายถึงสิ่งแวดล้อมที่เอื้อให้เขาเช่นอินฟราสตรัคเจอร์ก็คือน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกสู้เราไม่ได้นะคะสาธารณูปโภคสู้เราไม่ได้ที่เราใช้คำว่าน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนี่มันเป็นพื้นฐานนะคะก็ทำให้เด็กเนี่ยมีโอกาสในการที่จะขนขวายหาอะไรเพื่อตัวเองได้น้อยแต่ส่วนที่ได้เปรียบก็คือเขาพูดกันได้คนละหลายๆภาษาตรงนี้ต่างหากที่เขาสามารถเข้าไปค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตเข้าไปอะไรได้มาก He would like to know that the eagerness of the young generation in Africa compare with the Thai youth that you have seen within a short period. So he asked my experience in Nigeria or in Africa that I compare with the advantage of the African youth that you can speak more than one language like French speaking francophone or anglophone English speaking so that means you can speak French you can speak English but Thai they speak Thai you may notice that no matter what they graduate they cannot speak English well that is the opportunity on the other hand the opportunity of yours for the career is less than here because they use here the basic thing for us for the youth here it infrastructure น้ำไหล mean they have water everywhere so that water for household water for farming water for that ไฟสว่างมี electricity 24 hours everywhere too and then ทางสะดวก mean the road network is very good so that is the opportunity for their career compare with the African young generation is it right Very correct. The infrastructural deficiency now that has affected the productivity of the African youth now, this is issue for the government. Government needs to now realize that the youth are the future of tomorrow. They are the ones to save the society. So now government policy should have a direct impact on the youth. And our people are beginning to now slowly recognize that. You have seen that in Governor Kashim Shettima. He has sent 50 youth all the way from Africa to Thailand to acquire these skills, the farming skills, and then be able to go back home, replicate, and
see how we can train. They will be serving as like trainers, more youths to acquire the knowledge, transfer the technology, and see how we can improve on because food security, youth empowerment, like I've said earlier, and poverty alleviation. In between that, you empower women. I guess that you do that, you are now slowly seeing the light at the end of the tunnel, that which means sustainable development, and that is what we have seen in our own government. ค่ะก็ในช่วงแรกนี่เดี๋ยวแปลสั้นๆเลยนะคะว่าเขาก็บอกว่าสิ่งนี้แหละค่ะที่ผู้นำรุ่นใหม่ผู้นำมุสลิมรุ่นใหม่อย่างเช่นที่ผู้ว่าการรัฐบอร์โนก็คือเนื่องจากว่าผู้ว่าเชติมะเนี่ยนะคะเป็นประธานของในกลุ่มแม่โขงริเวอร์ของเราเนี่ยก็คือกลุ่มเด็กชาร์ตเนี่ยนะคะออกมาในกลุ่ม 5-6 ประเทศก็ได้ส่งนักศึกษามุสลิมรุ่นใหม่50 คนมาฝึกงานในเมืองไทยในประเด็นว่าด้วยเรื่องของความมั่นคงทางอาหารก็คือมาฝึกเรื่องการเกษตรและขณะเดียวกันได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการทำให้พลังของคนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะเป็นพลังของวันพรุ่งนี้นะคะมีรูปประกอบแล้วนะคะมีเป็นพลังของวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ทำให้ความยากจนในอนาคตเนี่ยมันลดลงนะคะเนื่องจากว่าเขาสามารถที่จะผลิตอาหารได้เองสามารถสร้างงานได้เองอย่างยั่งยืนแล้วก็จะได้เห็นเลยบอกว่าอันนี้นี่ถ่ายในเมืองไทยนะคะก็ฝึกงานในหมู่บ้านเลยกับชาวบ้านไทยจริงๆกับชาวนาไทยกับเกษตรกรไทยจริงๆนะคะแล้วสิ่งที่เขามีความหวังมากก็คือว่าในห่วงเวลาของ3 เดือนที่เยาวชน50 คนมาฝึกงานในเมืองไทยในภาคต่างๆเนี่ยจุดประสงค์สำคัญคือวิธีคิดเนี่ยนะคะเมื่อกลับไปเนี่ยก็จะไปสร้างงานแล้วก็จะเป็นผู้นำรุ่นใหม่ที่สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเองค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวมาในช่วงที่2ของรายการมาดูว่าเราทำอะไรกันบ้างในเมืองไทยค่ะ